ทุกท่านครับกลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้นะครับผมเป็นกล่องไอศครีมนะครับเป็นกล่องไอศครีมแมกโนเลียที่เหลือจากการทานแล้วนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของตัวกล่องเขาครับนะผมทำเป็นลักษณะของชั้นวางของครับแบบแขวนครับโอเคครับติดตามชมกันครับ